Workhorse HD04 ครับไฟฉายพกพาขนาดเล็กรุ่นใหม่จากทาง Workhorse นะครับและรอบนี้เข้ามาพร้อมกับหน้าตาที่คล้ายๆกับหุ่นยนต์จากหนังเรื่อง Star Wars สว่างสุด750ลูเมนนะครับแล้วก็ระยะส่องไกลสุดจะอยู่ที่120เมตรเขามี3แสงให้ใช้งานนะครับมีแสงพุ่งครับแสงกว้างครับแล้วก็แสง RGB ตัวไฟฉายนะครับหัวไฟฉายของเขานั้นสามารถหมุนได้รอบตัวที่180องศานะครับแล้วก็ปรับมุมก้มมุมเงยได้ที่95องศาขนาดตัวไฟฉายนะครับเป็นไฟฉายขนาดเล็กเท่าฝ่ามือแค่นั้นเองน้ำหนักรวมแบตเตอรี่แล้วจะอยู่ที่56กรัมกันน้ำที่ IPX6 แล้วก็กันกระแทกที่1.5เมตรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมรีวิวให้ชมกันแล้วก็จะนำไปทดสอบภาคสนามกันด้วยครับ ก่อนจะไปแกะกล่องดูอุปกรณ์ข้างในนะครับผมจะพาทุกคนดูรอบๆตัวกล่องก่อนนะให้ดูแบบเร็วๆนะครับด้านหน้าครับด้านข้างครับเป็นสเปคต่างๆด้านหลังจะเป็นสเปคแสงและก็รายละเอียดของผู้ผลิตนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นหลอดนะครับลักษณะของหลอดแล้วก็แสงนะโอเคครับไปดูอุปกรณ์ข้างในกล่องกันและนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ภายในกล่องของเจ้าตัว Workhorse HD04 ครับ ก่อนจะนำไปรีวิวแล้วก็ทดสอบนะครับผมจะให้ทุกคนดูรอบๆตัวเครื่องแบบชัดๆนะครับนี่คือด้านหน้าหมุนมาด้านข้างครับจะเห็นคลิปแล้วก็ด้านหลังครับเป็นคลิปแล้วก็มีช่องชาร์จ USB อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสวิตช์โหมดนะครับแล้วก็ตรงท้ายไฟฉายเนี่ยเขาจะเป็นแม่เหล็กนะครับนี่คือแผ่นแม่เหล็กแล้วก็กลับมาที่ด้านหน้าอีกทีหนึ่งหัวไฟฉายครับมีชื่อรุ่น HD04 เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดเกี่ยวกับขนาดของเขานะครับผมก็จับเทียบกับรุ่นพี่ของเขานั่นก็คือเจ้าตัว HD03 นะครับ HD03 กับ HD04 ขนาดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็อาจจะใหญ่กว่ารุ่นพี่ของเขานิดนึงคราวนี้ก็จับเทียบกับขนาดสิ่งของที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีก็คือไฟแช็กนะครับจะเห็นว่าขนาดเล็กมากๆเทียบในฝ่ามือให้ดูนี่ครับเหมาะกับการพกพา มาดูหลอด LED ของเขากันบ้างนะครับเขาให้หลอด LED มา3หลอดฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับจะเป็นหลอด SST20 นะครับตัวนี้จะเป็นแสงพุ่งส่วนฝั่งนี้จะเป็นแสงกว้างนะครับผมเปิดแสงพุ่งให้ดูก่อนเป็นแสงสีขาวนะครับ6,000ถึง6,500เคลวินจากนั้นจะเปิดที่แสงกว้างนะครับแสงกว้างก็คือ4,000เคลวินออกสีเหลืองเลยนะครับแสงสวยมากๆส่วนตรงกลางนั้นจะเป็นหลอด RGB นะครับให้แสงสีแดงแล้วก็เขาสามารถเปลี่ยนแสงได้เดี๋ยวในเรื่องสวิตช์เราไปว่ากันอีกทีนะผมเปลี่ยนแสงให้ดูนะครับนี่โอเคครับสำหรับในตัวของ LED ส่วนหัวไฟฉายนะครับอย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นเขาสามารถหมุนได้180องศานะครับผมจับหมุนแบบนี้ให้ดูนี่ครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังปรับมุมก้มมุมเงยที่95องศานะครับเขาจะมีตัวเลขกำกับ180องศาแล้วก็95องศาโยกซ้ายโยกขวานี่ครับ ก็สามารถประยุกต์การใช้งานได้ดีเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันเรื่องการใช้งานอีกทีหนึ่งบอดี้ไฟฉายนะครับตัวบอดี้ของเขาจะเป็นใสๆเป็นพลาสติกโพลีคาร์บอเนตนะครับซึ่งเขาจะเรืองแสงด้วยเดี๋ยวผมจะทดสอบเรืองแสงในที่มืดให้ดูนะคราวนี้ผมจะทดสอบการเรืองแสงให้ดูนะครับหลังจากนั้นผมจะปิดไฟพอปิดไฟครับเขาจะเรืองแสงแบบนี้เลยหยิบขึ้นมาให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ ก็สะดวกในการใช้งานในที่มืดนะครับมาดูระบบสวิตช์ของเขากันบ้างนะครับเขามีสวิตช์อยู่2ฝั่งนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นสวิตช์โหมดนะครับมีตัวหนังสือโหมด ตัว M นะครับกำกับไว้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสวิตช์เปิดปิดมีสัญลักษณ์หลอดไฟนะครับเปิดไว้การใช้งานนะครับกด1ครั้งครับกด1ครั้งจะเป็นการเปิดนะครับจำลำแสงสุดท้ายกดอีก1ครั้งก็จะเป็นการปิดส่วนการเปลี่ยนโหมดนะครับผมเปิดก่อนเปลี่ยนโหมดกด1ครั้ง จะเป็นแสงกว้างครับกดอีก1ครั้งจะเป็น RGB กดอีก1ครั้งก็จะวนมาที่แสงพุ่งนะครับ
ซึ่งก็เปลี่ยนโหมดง่ายๆเองแบบนี้นะครับส่วนการปรับแสงนะครับผมอยู่ที่โหมดแสงพุ่งนะผมต้องการปรับระดับแสงผมกดสวิตช์ตัวเปิดปิดค้างไว้นะครับก็จะเป็น low medium high turbo low medium high turbo นะครับต้องการแสงไหนก็ปล่อยมือพอเปิดแสงอยู่นะครับต้องการเข้าเทอร์โบครับก็กดดับเบิลคลิกได้เลย1 2นี่ครับดับเบิลคลิกโอเคครับสำหรับแสงพุ่งกับแสงกว้างนั้นจะคอนโทรลเหมือนกันนะครับส่วนในโหมดของ RGB ผมกดไปที่ RGB ก่อนนะครับเปลี่ยนมาที่ RGB จากนั้นถ้าผมกดเปลี่ยนระดับแสงนะครับจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะเปลี่ยนแสงนะครับเขาไม่ลดไม่เพิ่มระดับแสงนะแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนแสงเป็นสีต่างๆนะครับก็เป็นสี Red Green Blue RGB นี่แหละผมพอใจที่สีนี้ได้สีชมพูผมก็ปล่อยมือนะครับกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปิดคราวนี้มาดูการใช้โหมดไฟฉุกเฉินหรือไฟสีแดงกระพริบนะครับในขณะที่ไฟฉายปิดอยู่นะครับผมกดทริปเปิลคลิก3 ครั้งที่ปุ่มสวิตช์เปิดนะ1 2 3เขาก็จะติดที่ไฟสีแดงกระพริบแบบนี้นะครับก็เอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉินติดรถติดกระเป๋าติดมือไปนะครับเผื่อได้ใช้งานกดอีกครั้งหนึ่งเป็นการปิดคราวนี้มาดูโหมดมูนนะครับผมจะเปิดก่อนเปิดไปที่โหมดแสงพุ่งแล้วกันเอาแสงกว้างแล้วกันนะครับแสงสวยดีแสงกว้างจากนั้นปิดไปในขณะที่ผมปิดนะครับผมต้องการเปิดโหมดมูนผมก็แค่กดสวิตช์ค้างไว้แสงมูน1ลูเมนจะติดนะครับรันไทม์ตัวนี้จะอยู่ที่86ชั่วโมงนะครับสำหรับแสงมูน1ลูเมนเอาไว้ใช้งานแบบเบาๆในเต็นท์นะครับโอเคครับคราวนี้เรามาดูการล็อกสวิตช์นะการล็อกสวิตช์ทำโดยการกดปุ่ม2ปุ่มพร้อมกันนะครับผมกดให้ดูเลยกดค้างไว้ไฟฉายจะตอบสนองโดยการกระพริบ2 ครั้งนั่นก็คือล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะกดเปิดไม่ติดนะครับกดเปิดไม่ติดแต่เขาจะกระพริบเพื่อบอกว่าไฟฉายล็อกอยู่การปลดล็อกทำเหมือนกันครับกด2ปุ่มค้างไว้เขาจะติดที่ลำแสงสุดท้ายจากนั้นก็ใช้งานได้ปกติเลยนี่ครับนี่ก็คือการใช้งานระบบสวิตช์ของเจ้าตัว Workhorse HD04 ส่วนในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับเขามีพอร์ตชาร์จ USB Type C อยู่ด้านหลังนะไม่มีฝาปิดนะครับผมจะชาร์จให้ดูเลยก็ไม่ยากอะไรครับเสียบชาร์จเข้าไปตรงๆนี่แหละเสร็จแล้วสถานะการชาร์จจะขึ้นเป็นสีแดงแต่ถ้าเต็มก็จะเป็นสีเขียวครับนี่ก็คือระบบสวิตช์แล้วก็การใช้งานการชาร์จแบตเตอรี่ของเจ้าตัว Workhorse HD04 ครับในขณะที่แสงยังไม่มืดสนิทนะครับผมก็จะขั้นเวลาด้วยแสงของ RGB นะครับผมจะเล่นให้กับทุกคนดูเปิดสวิตช์ขึ้นมาครับเขาจะจำแสง RGB แสงสุดท้ายนะครับในโหมดของ RGB จากนั้นถ้าผมต้องการเปลี่ยนแสงผมกดสวิตช์ค้างครับเขาก็จะเปลี่ยนแสงไปเรื่อยๆนะครับเราต้องการสีไหนเราสามารถปล่อยมือได้ผมปล่อยมือมันจะเป็นสีนี้นะผมจะส่องให้ดูนี่ครับแล้วก็ลองเปลี่ยนสีให้ดูสังเกตสีที่หน้าผมแล้วกันนี่ครับเขาก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆต้องการสีไหนปล่อยผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้แสง RGB ทำอะไรบ้างนะแต่ก็ผมก็ทดสอบให้ทุกคนดูครับว่าเขาใช้งานแบบนี้แล้วก็มันจะมีแสงตัวกระพริบสีแดงด้วยนะครับผมปิดไฟจากนั้นทริปเปิลคลิกปุ่มสวิตช์เปิด3 ครั้งครับ1 2 3เขาจะขึ้นโหมดไฟฉุกเฉินก็คือไฟสีแดงกระพริบนะครับตัวนี้สามารถใช้งานเวลาเราปั่นจักรยานนะครับติดท้ายกระเป๋าเวลาเดินหรือปั่นจักรยานหรือเวลารถเสียมีเหตุฉุกเฉินนะครับเราสามารถใช้เจ้าตัวนี้ติดตั้งไว้เพื่อเป็นสัญญาณได้ก็พกไว้ไม่เสียหายครับติดตัวไว้และนี่คือแสงแบบพุ่งนะครับผมจะถือเดินเข้าไปให้ทุกคนดูเลยว่าแสงที่ได้เขาจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับเปิดที่เทอร์โบเลยนะ750ลูเมนครับพุ่งไกล120เมตรแสงที่ได้จะเป็นลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวผมเดินเข้าไปอีกนิดนึงได้แสงประมาณนี้นะครับสำหรับแสงพุ่งนะคราวนี้ก็จะเป็นแสงกว้างนะครับแสง 4,000K 4,000 เคลวินออกเหลืองเลยแสงกว้างนวลตามากๆนะครับระยะแสงไปได้50เมตรนะแสงอาจจะดรอปลงบ้างนะครับเพราะว่าผมใช้งานในการทดสอบนี้ต่อเนื่องเลยผมจะถือเดินเข้าไปให้ดูอีกนิดนึง
ผมว่าคนชอบแสงกว้างๆ 4,000K ออกเหลืองแบบนี้ไม่น่าพลาดครับน่าจะถูกใจโอเคครับคราวนี้เรามาถือเจ้าตัว HD04 เดินกันบ้างนะครับผมจะใช้แสงที่เหมาะกับการถือเดินนั่นก็คือแสงกว้างนะแล้วก็จะไปที่แสงสว่างสุดของเขาเลยโอเคครับผมเห็นยังไงทุกคนก็จะเห็นอย่างนั้นนี่คือ450ลูเมนนะครับมุมมองเดียวกันเลยโอเคตรงนี้แสงเข้าไปได้50 เมตรนะครับแล้วก็ในการถือเดินนั้นเขาให้แสงที่กว้างแล้วก็นวลตามากๆไปเรามาเดินกันนะครับตรงนี้เข้ามาก็คือมืดสนิทเลยเข้าถึงจุดที่มืดสนิทแล้วนะครับคราวนี้ผมจะลองปิดไฟให้ทุกคนดูว่ามันมืดจริงไหมประมาณนี้ครับจากนั้นดับเบิลคลิกมาที่เทอร์โบความสว่างไม่ได้เยอะนะครับตัวนี้450ลูเมนแต่ให้แสงที่กว้างนวลตาแล้วก็ผมดูแล้วเนี่ยแสงมันเต็มเฟรมเลยนะรายละเอียดชัดเจนแล้วก็สบายตานะครับเวลาส่องใกล้ๆเนี่ยไม่แสบตาเดี๋ยวผมจะหาต้นไม้ที่มันใกล้ๆนะนี่ครับประมาณนี้ก็จ้าอยู่นะแต่ว่าไม่ได้แสบตามากนะครับมันสะท้อนอย่างที่ได้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ดูต้นไม้นะครับด้านบนก็ไม่ได้ไปลึกมากนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาใช้สำหรับพกพาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับไม่ถึงกับเดินป่าแต่ผมก็เอามาทดสอบหนักๆให้ดูว่าเขาจะทำได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูแสงพุ่งกันต่อนะว่าถ้าใช้ถือเดินเนี่ยจะทำได้ดีไหมนะครับนู่นผมจอดรถไว้ตรงนู้นโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูแสงพุ่งกันแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนี่ครับดูรายละเอียดแสงนะที่เขาให้ได้ชัดเจนแล้วก็เหมาะมากๆนะครับในชีวิตประจำวันอาจจะใช้เป็นไฟฉายคาดหัวได้นะเขามีคลิปหนีบนะครับโอเคครับคราวนี้มาถือเดินกันด้วยแสงพุ่งดูนะครับว่ามันจะเหมาะไหมนะเมื่อกี้แสงกว้างผมก็จะไปที่เทอร์โบเลยเช่นเคยนะครับผมเห็นยังไงทุกคนจะเห็นแบบนั้น750ลูเมนครับสำหรับไฟฉายขนาดเล็กพกพาส่องไกล120 เมตรผมถือเดินนะครับผมเห็นมุมมองยังไงทุกคนจะเห็นเหมือนผมนะตรงนี้จุดที่มืดสนิทแล้วนะครับผมจะปิดให้ดูปิดแล้วปิดแสงเป็นแบบนี้นะครับจากนั้นไปที่เทอร์โบบูตกลับขึ้นมาใหม่ดูรายละเอียดรอบๆแล้วก็เราจะเดินไปตรงนี้นะครับจะไม่ได้เดินเข้าไปลึกนะเพราะว่าเหตุผลเรื่องกลัวงูครับก็เข้ามาประมาณนี้แล้วก็ส่องให้ทุกคนเห็นแสงเห็นสภาพแวดล้อม750ลูเมนเหมาะกับการเดินป่าไหมใช้แก้ขัดได้นะครับแต่ว่าจุดประสงค์จริงๆก็คือใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันพกติดบ้านติดรถไว้นะครับเป็นไฟฉาย EDC ฉุกเฉินแต่ก็เอามาลองทดสอบให้ทุกคนดูนะ750ลูเมน120 เมตรครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างนี่คือสำหรับใช้งานถือเดินในที่มืดสนิทนะครับก็ได้อยู่นะเมื่อเทียบกับขนาดค่าตัวลักษณะไฟฉายนะครับนู่นผมจอดรถอยู่นู่นแล้วก็ไหนๆก็เป็นแสงพุ่งแล้วดูต้นมะพร้าวนี่ครับเห็นตัวเล็กๆแบบนี้ผมจะปิดเพื่อให้มันบูสต์เทอร์โบใหม่นี่ครับบูสต์เทอร์โบใหม่2ต้นมะพร้าวใช้ได้เลยนะโอเคครับสำหรับการทดสอบแสงผมจะพาทุกคนมาไล่ระดับแสงนะครับผมจะปิดไฟไปก่อนนะจากนั้นแสงพุ่งผมจะเริ่มจากแสงโลครับแสงโลให้ดูตรงกลางภาพนะครับจากนั้นไปที่โลไปที่มีเดียมครับแสงมีเดียมแสงไฮครับแล้วก็ไปที่เทอร์โบนี่คือแสงเทอร์โบของเขาจากนั้นผมจะไล่ไปที่โลอีกครั้งหนึ่งมีเดียมไฮ
เทอร์โบโอเคครับคราวนี้เรามาดูแสงกว้างกันบ้างนะแสงกว้างนะครับนี่คือแสงโลมีเดียมครับแล้วก็ไฮเขาจะมี3เลเวลนะครับนี่คือแสงไฮของแสงกว้างเริ่มไล่ให้ดูใหม่นะครับตอนนี้เป็นไฮอยู่กลับมาที่โลครับโลนั้นค่อนข้างเบาบางนะครับมีเดียมก็จะเห็นรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาจากนั้นไปที่ไฮครับไฮนี้ก็คือสว่างเห็นรายละเอียดชัดเจนแล้วก็แสงสวยมากๆสำหรับแสงกว้าง 4,000 เคลวินแสงออกแนวเหลืองเลยนะครับส่วนตัว RGB ไม่น่าจะส่องถึงนะโอเคครับไฟฉายเจ้าตัวนี้นะครับท้ายของเขาเป็นแม่เหล็กแล้วก็หัวสามารถปรับมุมมองได้หลายทิศทางนะเพราะฉะนั้นผมจะมาลองใช้งานดูนะครับการประยุกต์ใช้งานนะผมเปิดแสงกว้างนะครับแล้วก็ปรับองศาให้มันเหมาะสมแล้วก็ลองเปิดไปที่แสงสว่างสุดเลยก็ได้แสงประมาณนี้นะครับเราสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะนี่ครับก็ประมาณนี้เลยปรับมุมปรับองศาได้เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นแสงพุ่งให้ดูนะครับอันนี้เป็น RGB แล้วก็นี่คือแสงพุ่งนะครับก็สว่างพอสมควรเลยซีนคลิปเน็บที่หมวดไฟนอลโอเคเริ่ม